40 50 หรือว่าต้องรอเกษียณก่อนครับ คลิปนี้สำหรับคนที่คิดว่าพินัยกรรมเป็นเรื่องของคนสูงวัยสวัสดีครับบอลรักคุณงามดีนักวางแผนการเงินของคุณครับคุณคิดว่าต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มต้นทำพินัยกรรม40 50 หรือว่าต้องรอเกษียณก่อนครับคำตอบอาจเร็วกว่าที่หลายคนคิดครับเพราะว่าตามกฎหมายไทยแล้วจริงๆแล้วอายุ15 ปีครับก็สามารถทำพินัยกรรมได้หรือถ้าเร็วกว่านั้นครับแต่งงานสมรสจดทะเบียนก่อนอายุ15 ปีก็สามารถเริ่มต้นทำพินัยกรรมได้แล้วครับเพราะการทำพินัยกรรมไม่ได้เริ่มต้นที่อายุแต่ว่าเริ่มต้นตั้งแต่คุณมีทรัพย์สินและคุณมีความตั้งใจว่าอยากจะส่งต่อทรัพย์สินนี้ให้กับใครครับวันนี้บอลไม่ได้ชวนทุกคนมาทำพินัยกรรมครับแค่อยากให้เริ่มศึกษาครับเพราะยิ่งเข้าใจไวก็มีเวลามากขึ้นในการวางแผนครับเพราะความรักส่งต่อได้